ของเจมส์อยู่เท่าไหร่ ของเจมส์ครับสาม3 กว่า ทำไมผมแค่2นี่3 กว่า3.33.3 ความถี่เป็นเมกะเฮิรตซ์2526ลองดูไหมนะ ใช้ได้ป่ะ